มักแกงปลาดุกใส่ปักบวบแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูจ้าพี่น้องสดฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวแซ่บหลายจ้าซอยปักบวบให้เป็นตอนพอดีค่ำจ้าเตรียมผักอีตูไว้พร้อมหอมๆจ้าตั้งหม้อใส่ตะไคร้ลงไปเกลือนิดหน่อยจ้าตำพริกกับหอมแดงล่างสากล่างโคกลงไปพร้อมผงนัวน้ำปลาแดกจ้าผงปรุงรสปิดฝาไว้ให้เดือดจ้าเอาปลาดุกที่เฮาคั่วล่างไว้ลงไปเลยจ้าแล้วก็ปิดฝาไว้ปลาดุกเกือบสุกพุ่นละเอามะขามเปียกลงไปน้ำนิดน้อยบักบวบน้ำจ้าคนๆให้เข้ากันบักบวบก็สิสุกพร้อมปลาพอดีจ้าบาดนี่ทุกอย่างสุกเรียบร้อยเฮาก็ใส่ผักอีตูจ้าหอมๆไปลงไปสุดท้ายหมูคนๆจักหน่อยแล้วก็เสิร์ฟได้จ้าฮ้อนขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้ามาสดแกงปลาดุกใส่ผักบวบน้ำกันเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า